ปกติเวลาเราพูดถึงการทำบุญหรือการตั้งมูลนิธิเพื่อสังคมเราก็จะนึกถึงแต่เรื่องดีๆใช่ไหมครับแต่เคยคิดไหมครับว่าเจตนาดีๆแบบนี้เนี่ยมันสามารถถูกบิดเบือนกลายเป็นเครื่องมือเป็นฉากบังหน้าให้กับโลกอาชญากรรมได้เอาล่ะครับวันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันและเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มต้นที่ตัวเลขก้อนนี้เลยครับ100ล้านบาทครับฟังดูเยอะใช่ไหมครับ แต่ต้องบอกก่อนว่านี่ไม่ใช่เงินที่ได้มาจากการทำธุรกิจเขาสะอาดนะไม่เลยเงินก้อนนี้เป็นเงินสดๆที่มาจากธุรกิจสีเทาล้วนๆไม่ว่าจะเป็นแก๊ง call center ที่เราเจอกันบ่อยๆการค้ายาหรือว่าบ่อนพนันออนไลน์ครับทีนี้แหละครับคำถามที่สำคัญที่สุดก็คือแล้วจะทำยังไงล่ะจะเปลี่ยนเงินสกปรกก้อนมหึมาขนาดนี้ให้กลายเป็นทรัพย์สินที่ดูสะอาดถูกกฎหมายได้ยังไงคือจะให้เดินดุ่มๆเอาเงินสด100 ล้านไปฝากธนาคาร โอ้โห เป็นไปไม่ได้แน่นอนครับ เพราะอะไรนะหรอ ก็เพราะว่าจะโดนหน่วยงานอย่างปปงหรือสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินเนี่ยตรวจสอบทันทีเลย เพราะฉะนั้นเหล่าอาชญากรก็เลยต้องหาฉากบังหน้าที่มันเพอร์เฟกต์ที่สุด และสิ่งที่พวกเขาเลือกใช้ก็คือการตั้งมูลนิธิขึ้นมานั่นเองครับ ถามว่าทำไมต้องเป็นมูลนิธิ ก็นั่นน่ะสิ เพราะว่าภาพลักษณ์ของมูลนิธิเนี่ยมันคือการให้คือการช่วยเหลือสังคม คนก็เลยเชื่อถือง่าย แถมบางทียังได้สิทธิประโยชน์ทางภาษีอีกต่างหาก โอ้โห มันก็เลยกลายเป็นเกราะกำบังชั้นดีที่แบบแทบจะไม่มีใครสงสัยเลย โอเค เรามาทำความเข้าใจคำนี้กันก่อน มูลนิธิฟอกเงิน คือต้องย้ำนะครับว่านี่ไม่ใช่มูลนิธิที่ตั้งใจจะมาช่วยสังคมจริงๆ เลยแม้แต่น้อย แต่มันคือองค์กรที่ถูกสร้างขึ้นมา โดยมีเป้าหมายหลักแค่ข้อเดียวเท่านั้นเลยครับ นั่นก็คือปิดบังที่มาของเงินผิดกฎหมาย โดยใช้ภาพของการทำความดีเนี่ยมาเป็นเครื่องมือ เอาละครับ ทีนี้ก็ได้เวลามาดูกลไกทั้งหมดของมันกันแล้ว เราจะมาตามรอยเงิน100ล้านบาทก้อนนี้ไปพร้อมๆกันเลยว่ามันเดินทางจากเงินสีเทาๆไปสู่ทรัพย์สินที่ดูขาวสะอาดได้อย่างไง มาดูกันทีละสเต็ปเลยครับ แล้วจะบอกว่างานนี้ไม่ใช่การทำแบบมั่วๆนะครับ ไม่เลย แต่มันคือแผนการที่ถูกวางเอาไว้เป็นอย่างดี มีโครงสร้างชัดเจนทั้งหมด5ขั้นตอนด้วยกัน มาครับ เรามาแกะรอยแผนนี้ไปพร้อมๆกันเลยนะ ขั้นแรกสุดแหล่งที่มา ก็คือเงินสด100 ล้านที่มาจากธุรกิจผิดกฎหมายนั่นแหละครับ พอได้เงินมาปุ๊บ ก็เข้าสู่ขั้นตอนที่2ทันที การจัดวาง คือเขาจะทยอยเอาเงินสดเนี่ยไปฝากเข้าบัญชีของมูลนิธิ แต่ที่เด็ดคือเขาจะใช้ชื่อว่าผู้บริจาคไม่ประสงค์ออกนามเป็น10รายเลยนะ แล้วก็ฝากทีละน้อยๆเพื่อไม่ให้เป็นที่น่าสงสัย จากนั้นก็มาถึงสเต็ปที่สำคัญมากๆเลยครับ การซ้อนธุรกรรม มูลนิธิเนี่ยจะประกาศโครงการการกุศลปลอมๆขึ้นมาโครงการหนึ่งแล้วก็ทำสัญญาจ้างบริษัทที่เป็นเครือข่ายของตัวเองด้วยเงินก้อนโตถึง80ล้านบาทพอเงินถูกโอนไปแล้วก็จะเข้าสู่ขั้นตอนที่4การรวมเงินบริษัทในเครือเนี่ยพอได้รับเงิน80ล้านปุ๊บก็บันทึกเป็นรายได้ของธุรกิจเลยทำให้มันดูถูกต้องตามกฎหมายไปซะงั้นและสุดท้ายปิดจ็อบด้วยขั้นตอนที่5การสร้างกำไรเงินที่ถูกฟอกจนขาวสะอาดแล้วเนี่ยก็จะถูกเอาไปซื้อทรัพย์สินต่างๆไม่ว่าจะเป็นบ้านรถหรูหรือคอนโดแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จพิธีครับจะเห็นว่าเงิน100 ล้านเนี่ยเขาไม่ได้เอาไปฟอกทั้งหมดในทีเดียวนะครับแต่มันถูกแบ่งเป็น2ก้อนใหญ่เลย 80% หรือ80ล้านบาทถูกส่งต่อไปยังบริษัทในเครือข่ายเพื่อทำให้มันสะอาดส่วนอีก 20% ที่เหลือหรืออีก20ล้านบาทก็จะถูกทิ้งไว้ในบัญชีของมูลนิธินั่นแหละเอาไว้ทำกิจกรรมเล็กๆน้อยๆพอเป็นพิธีสร้างภาพให้คนอื่นเห็นว่าเฮ้ยมูลนิธินี้ยังทำงานอยู่นะอะไรแบบนี้แล้วทีนี้คำถามก็คือเราจะรู้ได้ยังไงล่ะว่ามูลนิธิไหนของจริงมูลนิธิไหนเป็นแค่ฉากบังหน้านี่คือประเด็นที่สำคัญมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเราลองมาเปรียบเทียบให้เห็นกันจะๆเลยความแตกต่างที่ชัดเจนที่สุดเลยนะคือคำว่าความโปร่งใสครับลองนึกภาพตามนะฝั่งมูลนิธิฟอกเงินเนี่ยทุกอย่างมันจะดูเป็นความลับไปหมดรับเงินบริจาคมาจากใครก็ไม่รู้ตรวจสอบที่มาที่ไปไม่ได้แล้วก็เอาเงินไปใช้กับโครงการแปลกๆปลอมๆที่ทำกับบริษัทพวกเดียวกันเองและที่แน่ๆคือไม่มีการตรวจสอบบัญชีหรือรายงานให้ใครรู้ทั้งนั้นแต่ตัดภาพมาที่มูลนิธิของจริงนะทุกอย่างจะตรงกันข้ามเลยคือเขาจะเปิดเผยหมดผู้บริจาคเป็นใครตรวจสอบได้มีใบเสร็จให้เรียบร้อยเงินทุกบาททุกสตางค์ก็เอาไปใช้ตามวัตถุประสงค์ที่บอกไว้จริง
แล้วก็มีการตรวจสอบบัญชี พร้อมกับรายงานให้สาธารณชนได้ทราบอยู่ตลอด คือต้องบอกว่าหัวใจของกลโกงทั้งหมดนี้เลยนะมันคือการสร้างหลักฐานปลอมขึ้นมาครับไม่ว่าจะเป็นใบกำกับภาษีปลอมๆใบเสร็จรับเงินปลอมๆหรือแม้กระทั่งเอกสารส่งมอบงานก็ยังปลอมคือทุกอย่างเนี่ยมันถูกเมคขึ้นมาทั้งหมดเพื่อประกอบเรื่องราวให้มันดูเนียนดูสมจริงที่สุดเท่าที่จะทำได้เอาละครับตอนนี้เราก็ได้เห็นภาพรวมทั้งหมดกันไปแล้วทีนี้คำถามสำคัญก็คือแล้วเรื่องนี้มันสำคัญยังไงเราได้บทเรียนอะไรจากเคสนี้บ้างนี่คือสัญญาณเตือนหรือ red flags ที่เราทุกคนควรรู้ไว้นะครับถ้าไปเจอมูลนิธิไหนที่มีผู้บริจาคแบบไม่ประสงค์ออกนามเยอะผิดปกติหรือว่าโครงการที่ทำเนี่ยมันดูคลุมเครือตรวจสอบก็ไม่ได้หรือไปทำสัญญากับบริษัทที่เป็นพวกเดียวกันหรือบริษัทที่เพิ่งตั้งใหม่สดๆร้อนๆและที่สำคัญที่สุดเลยคือไม่มีความโปร่งใสทางการเงินถ้าเจอแบบนี้เมื่อไหร่บอกได้เลยว่านี่คือสัญญาณอันตรายที่ต้องระวังให้ดีเลยครับและนี่แหละครับคือผลกระทบที่มันร้ายแรงที่สุดต้นทุนที่แท้จริงของอาชญากรรมแบบนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องเงินที่ถูกฟอกไปนะแต่สิ่งที่มันทำลายลงไปคือความไว้วางใจของคนในสังคมคือมันพังทลายลงไปเลยพอมีข่าวแบบนี้ออกมาบ่อยๆคนดีๆที่อยากจะบริจาคก็เริ่มลังเลเริ่มไม่แน่ใจซึ่งมันส่งผลกระทบโดยตรงเลยละไปถึงองค์กรการกุศลดีๆที่เขาทำงานเพื่อสังคมอย่างตั้งใจจริงๆสุดท้ายนี้ก็เลยอยากจะขอทิ้งท้ายด้วยคำถามที่น่าคิดมากๆคำถามหนึ่งนะครับว่าในโลกที่แม้แต่เรื่องดีๆอย่างการกุศลยังสามารถถูกใช้เป็นฉากบังหน้าได้แบบนี้แล้วเราจะมีวิธีไหนล่ะที่จะทำให้เรามั่นใจได้ว่าความตั้งใจดีและเงินบริจาคของเรามันถูกส่งไปถึงคนที่สมควรจะได้รับมันจริงๆ